นี่ไงมาแล้วไงจักตัวจะนับดู2 4 6 77 8เลยนะเกือบ10เลยอยู่นี่มุมนี้8ครับประมาณนี้แหละ8ตัวกลุ่มนี้พอได้กินแรงอยู่นู่นไงอยู่นู่นอยู่สลิดบางบ่อ8ตัวอยู่แก๊งเนี้ยแกงนี้8แกงอะไรจากข้างในนี่8 9 10 11แล้วนี่แก๊งนี้3อันนี้ตัวนั้นตัวใหญ่เว้ยโอ้ปลานิลนี่หว่าปลานิล11 12ไปเรื่อย2ตัวโอ้ปลานิลคือวันดีแต่วะเอาแล้วแรงซื้อๆแล้ว13ติดทอดเอารุดเลยออกเลยตัวมันน้อยเนี่ยใส่เนี่ยแต่ทีมันทะลุหลายๆอ่ะที่มันจุ๊บมากนะเดี๋ยวใส่ใหญ่เนาะไม่มาเลยวันนี้ต้องเจอแหพิฆาตไม่ค่อยโดนเลยนะกลางๆไม่ค่อยโดนเลยว่ะไปไหนอ่ะกลับบ้านอยู่ครับบ่ที่กลับอยู่เฮ้ยบาดพระราม2มันต้องรีบไปใส่ดอกปุ๊บมาเล่นจะกลับเลยดอกโอ้ยจำนั่นเองเพื่อนนากับเขามากเอารถมาใส่มาจอดตีแล้วเดือดกับเขาเมื่อหรือที่มีมูเยอะเป็นขี่ผู้สาวเขามีมอเตอร์ไซค์โอ้ซุ่มหน่อยมันหลุดมาเนาะจานเนาะเลยซุ่มใหญ่ในดอกมา15ตัวดิ้นในจนทุกฝ่ายอันนี้พอได้ต้มป่ะต้มได้แล้ว2 ตัวเขาดีงามเลย12ตัวดิ้นใส่งามได้ใส่ต้มได้แหละต้มเยอะที่รับปำนาเขาอยู่แล้วบ่มันรักปั๊มน้ำเขาอีกแล้วว่าจะว่าปลูกพักอยู่ไหมจะปลูกผักอยู่จะมาขโมยปั๊มน้ำมันอีกแล้ว13แผลตัวนึงเป็นแผลป่ะโอ้1 สาหัสเลยเต่ากัด4รุดแหละปนินเจ้าไปอยู่ถ่ายตายแล้วอ๋อสำคัญนะล่ะนะ14ตัวบ่มาเลยมื้อนี้สงสัยต้องวิชามาดแล้วล่ะจ้ะอย่ายกเด้โอ้ขอเหี้ยโดนมาช้อนเหี้ยโดนมาช้อนเฉยเลยบ้านโยสโอ้โดนมาช้อนเฉยเลยพี่โยโดนมาช้อนเฉยโอ้คนมันจะได้กินนะดูโอ้โหเหี้ยดูโดนมาช้อนโอ้โหต้มงามเลยกำลังใส่งามเลยโอ้คนสีมานเนาะคนมานอ่ะคนสีมานไปขี่กับไอ้กบเนี่ยโอ้ดูคอเสย